น่าเกลียดเกินไหมมันเป็นทางกลับบ้านก็จริงแต่ผมไม่เอาเลยมันน่าเกลียดอ่ะเดี๋ยวน้อยตั้ง50 บาทก็ได้นะนะ14 บาทมีที่ยังไงนะก็ขึ้นเลยนะ